มาถึงทางเข้าแล้วนะคะ น้ำตกเขาชะเมาเขาวงบรรยากาศรอบๆพี่น้องธรรมชาติล้วนสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามาเที่ยวน้ำตกฝนตกเป็นไงล่ะ น้ำตกเขาชะเมาเขาวงแล้วพี่น้องทางมาจากชลบุรีกับประมาณ10 กิโลนะ 120 120 กิโลประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่น้องก็หอดนี่นะเนี่ยลงแผนที่ก็ไทย แผนที่เที่ยวเขาสมองพี่น้องนี่อย่างแนวบุนี่หลาย น้ำตกชั้นนั้นชั้นนี้ ห้องแคบไปพี่น้องไปต่อไปเบิ่งฝนตกมาคิดเน่มาเที่ยวน้ำตกฝนตกน้ำ มาน้ำตกฝนตกแล้วเราจะไปที่ไหนต่อ ตกปลา มาน้ำตกแต่ฝนตก คลิปนี้สิบ่เน้นเว้าเนาะพี่น้องเน้นให้สมธรรมชาติน้ำตก นี่ก็ทางขึ้นน้ำตกเลยพี่น้องเด้อก ำลังเป็นทางขึ้นสั้นที่หนึ่งแต่ว่าฝนตกห้ำเสียเหลือเกินโอ้ว่าสิขึ้นไปสูงๆมันสิไหวบ่พี่น้องแค่คิดกับพิษแล้วยังบ่ไหว ยังบ่ไหวก็หาเที่ยวใกล้ๆนี่ละสักวันฝนก็ตกหาเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆนี่เนาะพี่น้องเนาะอย่าไปสูงเลยเถอะเมื่อยไปบ่ไหวทางกับมือนฝนกับตกพร้อมพี่น้องเอ้าเบิ่งใกล้ๆแถวนี้เด้อเดี๋ยวแวะก่อนหาหม่องแวะงามๆยังมาจ้ะเหรอลมเลยแม่ลมเลยแม่คนเรือพี่น้องอยากให้พี่น้องได้ชมภาพงามๆลงทุนเอารองเท้าเลยดากเจ้าของไว้คือมันสิได้ย่างทายดีๆย่านเมือนลมเบาพาเลาะ
เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องงามบ่น้ำตกเขาชะเมาสำหรับคลิปนี้ก็พอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะนี่ไปหาเลาะทั้งยืนต่อก็ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครต์น้ำเนื้อเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ